สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดกันในหัวข้อของการปูพื้นฐาน Modbus RS485 นะครับก็อย่างแรกเลยต้องตั้งคำถามก่อนว่าเราจะเรียนรู้การใช้งาน Modbus RS485 ไปทำไมนะครับผมเชื่อว่าผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยมีพื้นฐานของการใช้อุปกรณ์ PLC หรือว่าอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆอยู่แล้วกันนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังต้องการหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยภาษามาตรฐานนะครับยกตัวอย่างเช่นในโรงงานเนี่ยเราใช้งาน PLC เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แค่ PLC แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเราอาจจะใช้ PLC ร่วมกันหลายแบรนด์นะครับพอมันเป็น PLC ต่างแบรนด์เนี่ยในการสื่อสารเราต้องสื่อสารผ่านมาตรฐานกลางถูกต้องไหมครับก็ Modbus RS485 เนี่ยก็เป็นมาตรฐานสากลที่หลายๆโรงงานหลายๆโปรเจกต์ใช้อยู่นะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้ทุกท่านนะครับที่อยากจะสร้างระบบที่เป็น device agnostic ก็คือเราไม่สนใจแบรนด์เราสนใจมาตรฐานเดียวกันนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Modbus RS485 เนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่เราควรจะทำความเข้าใจระดับหนึ่งนะครับก่อนจะไปใช้ระบบที่อาจจะซับซ้อนขึ้นอีกก็คือ Modbus TCP/IP นะครับก็แทนที่จะใช้เป็นสายไฟ2เส้นแล้วก็ใช้เป็นการเชื่อมต่อผ่าน TCP/IP นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านตัวกลางที่เป็น RJ45 เป็นสาย LAN นะฮะหรือว่าเป็น Wi-Fi ก็ดีนะครับก็ในที่นี้เนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นแบรนด์ของ AMSA Motion ก็จริงๆแล้วเรียนซีรีส์นี้ไปเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องใช้แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับมันเป็นคอนเซปต์พื้นฐานที่ใช้กับแบรนด์ไหนก็ได้แต่แน่นอนว่ามันจะมีบางเรื่องที่แตกต่างกันเช่นการคอนฟิกหรือว่าตำแหน่งของ Memory อันเนี้ยเดี๋ยวเราไว้คุยในเชิงลึกกันอีกทีนึงแต่เบื้องต้นเนี่ยตัวอย่างที่ผมสาธิตให้ดูในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ PLC ของแบรนด์ AMSA Motion 2 ตัวนะครับก็ในกรณีเนี่ยก่อนจะเริ่มเนื้อหาเนี่ยผมก็อยากจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับโดยการเอาคำสั่ง Modbus ที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับมาสาธิตให้ดูก็จะเห็นในสไลด์นะครับจะมีตั้งแต่การ read coil หมายถึงว่าอ่านสิ่งที่เป็น coil ขึ้นอยู่ว่า coil นั้นเรากำหนดเป็นอะไรเรากำหนดให้ coil นั้นเป็น y หรือ coil นั้นเป็น m แล้วแต่ใช่ไหมครับหรือคำสั่งของการ read input ในที่นี้ก็หมายถึงอ่านพวกค่า input ขาเข้าใน Mitsu หรือใน AMSA Motion ก็คือ x ใช่ไหมครับอ่านค่า x read holding register คืออ่านค่า d อ่านค่าที่เป็นไม่ใช่ค่า1บิตแล้วใช่ไหมฮะเป็นอ่านค่า16 บิตแทนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการสั่งให้คอยติด force single coil เราให้ master สั่ง slave ให้ y ติดนี่ก็ทำได้ใช่ไหมครับหรือเรา set register คือเขียนค่า d ของอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ทำได้ก็ผมจะขอเดโมให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็ในหน้าจอของผมจะมีหน้าจอของฝั่ง master นะครับที่อยู่ทางซ้ายแล้วก็หน้าจอของฝั่ง slaveที่อยู่ทางขวานะครับตอนนี้ทุกท่านยังไม่ต้องตกใจนะครับว่ามีโค้ดอะไรเต็มไปหมดอันนี้เอาแค่สาธิตคร่าวๆให้ดูนะครับเพราะเรายังไม่พูดเนื้อหาไม่ได้บอกวิธีทำกันเลยเดี๋ยวจะจับมือทำกันไปนะครับก็ผมจะขอยกตัวอย่างนะฮะอย่างแรกเลยผมต้องทำการมอนิเตอร์ตัวมาสเตอร์ก่อนตอนนี้ผมลองทำการมอนิเตอร์ตัวมาสเตอร์อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองดูทีละส่วนกันก่อนในส่วนของ3 บรรทัดนี้ผมมีทำการลอง read coil ก็คืออ่านค่า outputว่าcoil output ติดอยู่หรือเปล่าของตัว slave นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยมันบอกว่า0ใน data register D0 ของผมก็แปลว่าไม่ได้มี output ไหนติดอยู่เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองไปสั่งให้ y มันติดสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูว่าค่า D0 ของเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับผมขออนุญาตเสียบตัว slave แทนอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปิด auxiliary relay สักตัวหนึ่งให้ y0 ติดนะครับตอนนี้ y0 ติดอยู่ถูกต้องไหมครับผมจะลองกลับมาที่ตัว master ของผมดูนะครับโอเคครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอผมไปทำให้ y0 ของ slave ติดนะครับค่า d0 ของฝั่ง master เนี่ยผมได้สั่งมันนะให้อ่านแล้วก็มาใส่ d0จะมีค่าเป็น1แล้วก็อันนี้เรารู้แล้วว่า y0 ติดเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีว่าแล้วเอาไปใช้อะไรอย่างนี้นะครับฟังก์ชันที่2การ read input นะครับก็คือตอนนี้ผมมีต่อ input ค้างไว้เลยที่ x0 ก็จะสังเกตว่า master ผมเนี่ยก็อ่านได้เหมือนกันเนี่ยเป็น d1 มีค่าเป็น1ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาสัญญาณ input x0 ออกดูนะครับอันนี้พอดีผมต่อสายไฟค้างไว้ผมลองถอดแมนนวลนี้เลยนะฮะจะสังเกตว่าตอน x0 ไม่ติดเนี่ยค่า d1 เนี่ยจาก1กลายเป็น0แล้วนะครับจาก0ก็แปลว่า
ไม่มีบิตไหนติดเลยนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าอ่านค่า input จาก slave ก็ทำได้เช่นกันนะครับต่อมาก็คือฟังก์ชันของการ read holding register นะครับก็คืออ่านค่าที่เป็นค่า word ของตัว slave นะครับในที่นี้ถ้าลองมาดูโค้ดของฝั่ง slave เนี่ยผมมีการ move ค่า k22 ไปที่ d500 ของตัว slave นะครับแปลว่าตัว d500 ของ slave เนี่ยเก็บค่าที่มีค่าระดับ22ไว้อยู่แล้วผมก็สั่งให้เจ้าตัว master เนี่ยไปอ่านที่ address d500 ของตัวนี้เอามาใส่ใน d2 ของ master จะสังเกตว่าค่าเนี่ยก็เป็น22เหมือนกันถ้าผมไปเปลี่ยนค่าฝั่ง slave ค่าตรง master ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็สาธิตให้ดูว่าอ่านค่าที่เป็น holding register ก็ทำได้คราวนี้ถัดมาก็คือการ force single coin นะครับก็คือสั่งให้ y เนี่ยมันติดในตัวอย่างเนี่ยผมได้ลองจำลองสั่ง y 1ดูนะครับจาก master เดี๋ยวผมจะลองส่งคำสั่งดูนะครับจุ๊บสังเกตว่าผมส่งคำสั่งให้ master เนี่ยไปสั่งให้ slave เนี่ยทำให้ y 1ติดแล้วก็สังเกตว่า y 1ก็ติดแล้วใช่ไหมครับผมสั่งให้มันปิดก็ได้ผมจะลองส่งคำสั่งปิดคอยไปนะครับโอเคจะสังเกตว่าตอนผมส่งคำสั่งให้ปิดคอยก็ทำได้เช่นกัน y 1ของ slave นี่ก็ดับไปแล้วนะครับแล้วก็คำสั่งสุดท้ายก็คือเขียนค่าที่เป็น data register ในที่นี้ผมลองทำการส่งค่า555นะฮะไปที่ตัว slave นะฮะที่ address 501นะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราว่ากันทีนึงว่าslave เนี่ยมันเป็น555หรือเปล่านะครับวันนี้ผมลองหยุดมอนิเตอร์ฝั่ง Master แล้วผมลองมาเสียบ Slave ดูนะครับเราทำการมอนิเตอร์ Slave ตัวนี้ดูนะครับแล้วเมื่อกี้ผมได้บอกว่าผมทำการเขียน Data Register ส่งค่า55มาที่ D501 ของตัวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปดู Device Memory ว่า D501 ของผมเนี่ยมีค่าเป็นอะไรจะสังเกตว่าตอนนี้ D501 ผมมีค่าเป็น555นะครับค่านี้ถูกเขียนจาก Master นะครับก็คือสามารถเขียนตัว Data Register ได้เช่นกันนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นการสาธิตเบื้องต้นหลายๆท่านยังไม่ต้องงงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทางก็อันนี้เป็นเป้าหมายของซีรีส์นี้ที่ผมต้องการจะทำการสอนให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มตั้งแต่แกะกล่องแล้วก็สอนตั้งแต่การคอนฟิกการเขียนคำสั่งคอมโพเนนต์ของคำสั่งมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราจะไปว่ากันในตอนถัดไปของซีรีส์นี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอจบตอนแรกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ